เราจะมาติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ล่วงเลยเข้าสู่ปีที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรัสเซียและยูเครนนะครับต้องบอกว่าถึงเวลานี้ดูว่าท่าทีของทั้งสองฝ่ายนั้นยังไม่มีใครที่จะยอมลดราวาศอกในการที่จะนำพาไปสู่การยุติความขัดแย้งหรือว่าเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อที่จะมองหาเรื่องของสันติภาพท้ายที่สุดแล้วรัสเซียยูเครนนั้นจะจบอย่างไรรัสเซียบอกว่าพวกเขาจะเผด็จศึกยูเครนให้จบในปีที่3ของการทำสงครามในขณะที่ฝั่งยูเครนนั้นยังหมายมั่นปั้นมือว่าจะช่วงชิงแผ่นดินกลับคืนมาให้ได้ในขณะที่ทางด้านฝั่งของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เองนั้นก็ยังคงประกาศนะครับว่าพวกเขาเตรียมที่จะนำชัยชนะมาสู่ชาวยูเครนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยครับก็บอกเช่นเดียวกันว่าปีที่3ของความขัดแย้งนี้จะเป็นหนทางแห่งชัยชนะของกองทัพรัสเซียแต่จะไปถึงจุดนั้นหรือไม่อย่างไรสถานการณ์ล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมนั้นได้มาไล่เรียงติดตามสถานการณ์กันนะครับว่าตอนนี้ในสมรภูมิรบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเป็นอย่างไรครับ24 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับครบรอบ2 ปีการสู้รบระหว่างทางด้านกองทัพรัสเซียกับกองทัพยูเครนนะครับซึ่งมีการจัดกิจกรรมรำลึกนะครับเกิดขึ้นที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนซึ่งทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกับบรรดาผู้นำของชาติยุโรปต่างๆนั้นก็มาร่วมกิจกรรมดังกล่าวซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นนะครับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็นำช่อดอกไม้ไปวางนะครับเพื่อที่จะระลึกถึงบรรดานายทหารที่เสียชีวิตในสมรภูมิรบแห่งนี้รวมถึงทางด้านเออร์ซูล่า ฟอนเดร์เลเยนก็มาร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงผู้นำของประเทศแคนาดามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และมีทางด้านจอร์เจียเมโลนีนายกรัฐมนตรีของอิตาลีก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เช่นเดียวกันผมจะให้คุณผู้ชมนั้นไปดูบรรยากาศนะครับการจัดกิจกรรมรำลึกครบรอบ2 ปีการสู้รบระหว่างทางด้านกองทัพรัสเซียกับกองทัพยูเครนครับСьогодні вимушено констатує, що 221 воїн. Перед світлою пам'яттю і подвигом до проведенняนอกจากทางด้านผู้นำของชาติยุโรปบางชาติที่มาร่วมในพิธีครั้งนี้แล้วเนี่ยครับก็มีประชาชนเนี่ยครับที่มาร่วมไว้อาลัยถึงการสูญเสียที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ครบรอบ2 ปีในครั้งนี้ทางด้านฝั่งของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับก็ได้ประกาศในวันครบรอบ2 ปีนะครับว่าทางด้านกองทัพยูเครนนั้นยังคงมุ่งหวังที่จะนำพาชัยชนะมามอบให้กับชาวยูเครนพวกเขานั้นต้องการที่จะช่วงชิงแผ่นดินที่ทางด้านรัสเซียยึดครองกลับมาให้ได้นะครับเช่นเดียวกับทางด้านเออร์ซูล่า ฟอนเดร์เลเยนนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนั้น
ก็ประกาศนะครับว่าชาติยุโรปนั้นยังคงที่จะยืนเคียงข้างยืนหยัดต่อสู้กับยูเครนต่อไปและจะให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปไม่ว่าเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์และในเรื่องของเงินทุนเช่นเดียวกับทางด้านจัสตินทรูโดนะครับซึ่งเป็นผู้นำของแคนาดาบินข้ามฟ้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จัสตินทรูโดนั้นก็บอกว่าแคนาดาเองนั้นก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับชาวยูเครนและก็คนยูเครนในการที่จะให้การสนับสนุนยูเครนในการปกป้องอธิปไตยของตัวเองนะครับในขณะที่ทางด้านจอร์เจียเมโลนีซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอิตาลีนั้นก็ประกาศนะครับว่าอิตาลีนั้นก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือยูเครนเช่นเดียวกันในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินของตัวเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมันน่าสนใจอย่างยิ่งก็คือจากคำประกาศของทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนกี้ว่าพวกเขานั้นต้องการที่จะยึดครองหรือว่ายึดแผ่นดินที่ถูกทางด้านรัสเซียยึดครองนั้นกลับคืนมาให้ได้ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า2 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยสถานการณ์การเสียแผ่นดินของยูเครนเป็นอย่างไรถ้าเราไปดูภาพรวมเนี่ยครับคุณผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนี่เป็นแผนที่ที่ถูกเก็บรวบรวมจากสำนักข่าว BBC นะครับคุณผู้ชมครับมีทั้งหมดเนี่ย4ช่วงเวลาด้วยกันช่วงเวลาแรกครับนั่นก็คือก่อนวันที่22กุมภาพันธ์2565นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นเนี่ยครับนี่เป็นพื้นที่เนี่ยครับไครเมียเป็นพื้นที่ที่ทางด้านฝั่งของรัสเซียนั้นยึดครองเอาไว้ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งในระลอกใหม่ส่วนพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองด้านขวามือหรือว่าทางตะวันออกของยูเครนติดกับแผ่นดินรัสเซียนั่นคือภูมิภาคดอนบาสที่เราเรียกกันว่ามีกลุ่มกันบฏดอนบาสตอนนั้นออกมาเคลื่อนไหวนะครับดอนบาสก็จะประกอบไปด้วยโดเนตส์แล้วก็ลูฮานตรงนั้นเป็นพื้นที่ความขัดแย้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็บอกว่ามีบรรดาทหารของยูเครนนั้นได้ไปกระทำเนี่ยครับไปเข็นฆ่าประชาชนคนที่มีเชื้อสายรัสเซียที่อยู่ในภูมิภาคนั้นจนเกิดการลุกฮือขึ้นมาต่อต้านหลังจากนั้นครับหลังจากเกิดสถานการณ์สงครามครับคุณผู้ชมครับเราก็จะเห็นเนี่ยครับว่าฝั่งของรัสเซียนั้นได้ยกทัพเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ของทางด้านยูเครนนะครับเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์2565หลังจากนั้นครับมาสู่เดือนมีนาคมนะครับคุณผู้ชมที่เป็นสีแดงชมพูเนี่ยนะครับทั้งหมดนั้นนั่นคือเป็นพื้นที่ที่ทางด้านรัสเซียนั้นเข้าไปยึดครองนอกจากนั้นยังมีพื้นที่ที่เป็นลายเส้นเนี่ยครับเหมือนตารางหมากรุกละเอียดตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบกันนี่ในช่วงเดือนมีนาคมช่วงแรกนั้นต้องบอกว่ารัสเซียนั้นเนี่ยครับได้พยายามในการตีโอบและพยายามที่จะกรีธาทัพเนี่ยเข้าไปที่กรุงเคียฟแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นถอนทัพออกมาเพราะมีเวทีการเจรจาที่ประเทศทูเกียแต่ว่าการเจรจานั้นท้ายที่สุดยกเลิกกันไปหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับการสู้รบผ่านไปในช่วงเวลาหนึ่งถึงปลายปี2565เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับนี่คือช่วงปลายปี2565ก็จะเห็นภาพชัดมากขึ้นครับคุณผู้ชมครับว่าจะมีพื้นที่สีแดงหลังจากที่รัสเซียนั้นถอยร่นแล้วก็มีการประกาศเนี่ยครับคุณผู้ชมในการรวมพื้นที่เนี่ยครับ4แคว้นด้วยกันเข้ากับประเทศรัสเซียโดเนตส์ลูฮานซาปอริเซียแล้วก็เคอร์ซอนนะครับไม่รวมไครเมียที่รวมอยู่เดิมก็จะเห็นว่าพื้นที่สีม่วงๆนั้นก็จะมีการสู้รบกันอยู่เคอร์ซอนบางส่วนที่อยู่ด้านซ้ายของแม่น้ำดานิโปรรัฐยูเครนนั้นยังคงครอบครองอยู่เช่นเดียวกับด้านบนนะครับบริเวณคาคีฟนะครับก็จะมีการสู้รบกันแต่เมื่อล่วงเลยมาเนี่ยครับจนถึงในช่วงต้นปีนี้ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็จะเห็นในนี่เป็นช่วงปลายปี2566นะครับคุณผู้ชมปลายปี2566เวลาล่วงเลยมา1 ปีก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ในส่วนของรัสเซียนั้นยึดครองแบบเบ็ดเสร็จพื้นที่สู้รบนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับแนวเส้นประเป็นสีม่วงบริเวณเหนือเส้นสีชมพูนั้นเนี่ยครับนั่นคือเป็นแนวสู้รบดังนั้นแนวสู้รบเนี่ยก็คือเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างกองทัพรัสเซียกับกองทัพยูเครนประมาณเนี่ยนะ 1,000 กิโลเมตรด้วยกันความยาวของแนวสู้รบดังนั้นในการสู้รบเป็นวงกว้างนั้นแทบจะไม่มีจนกระทั่งนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นข้อมูลล่าสุดครับข้อมูลล่าสุดนั้นก็จะพบว่าตอนนี้เนี่ยครับพื้นที่ทั้งหมดนั้นรัสเซียได้ยึดครองแบบเบ็ดเสร็จมีพื้นที่บางส่วนเท่านั้นที่ยูเครนนั้นยังคงสามารถที่จะสู้รบอยู่ได้พื้นที่ที่เป็นสีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นเป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเองที่ยังมีการดำเนินการอยู่ในขณะที่อาฟดิฟกาเองบักมุดเองนั้นก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพรัสเซียไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าเราดูต่อไปคุณผู้ชมครับเราก็จะเห็นเนี่ยครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ
ภายใต้ที่ยูเครนยังสามารถยืนหยัดต่อสู้กับรัสเซียอยู่ได้นั้นเนื่องจากว่าชาติตะวันตกเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนทางด้านยูเครนมาอย่างต่อเนื่องถ้าเราไปดูแผนภูมิเนี่ยครับเราก็จะเห็นชัดว่าชาติต่างๆนั้นเนี่ยให้การสนับสนุนทางด้านยูเครนอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมครับสีที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเนี่ยในกราฟในแผนผังนั้นน่ะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับสีที่เป็นเขียวเข้มเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับนั่นก็คือการช่วยเหลือทางทหารถัดมาเป็นการช่วยเหลือเนี่ยด้านมนุษยธรรมและที่เป็นสีเขียวอ่อนกว่าเพื่อนเนี่ยฮะนั่นเป็นการช่วยเหลือทางด้านการเงินเราจะเห็นเนี่ยครับว่าประเทศที่ให้การช่วยเหลือมากที่สุดเนี่ยนะครับถ้ารวมทุกประเภทนั่นก็คือสหภาพยุโรป27ประเทศช่วยเหลือยูเครนไปแล้วเนี่ยมากมายทีเดียวแต่ส่วนใหญ่เน้นไปที่การช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเนี่ยล่าสุดนั้นก็มีการดำเนินการเนี่ยครับได้มีการปล่อยเงินให้กับทางด้านยูเครนเนี่ย50,000 ล้านยูโรด้วยกันแต่ว่า50,000 ล้านยูโรนั้นฮังการีโดยวิกเตอร์ออร์บานนั้นให้แบ่งจ่ายไปทีละงวดงวดแรกนั้น 5,000 กว่าล้านนะครับหลังจากนั้นประเมินว่า2 ปียูเครนนั้นมีศักยภาพในการช่วยเหลือตัวเองได้ไหมถ้ามีก็จะเลิกให้นะครับแต่ถ้าเรามาดูอันดับ2คือสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับแตกต่างจากสหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกานั้นทุ่มเม็ดเงินลงไปที่เรื่องของ military หรือว่าเรื่องของงบประมาณด้านการทหารเราจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเป็นชาติที่ให้การช่วยเหลือทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์มากที่สุดรองลงมาเป็นเยอรมนีเป็นอังกฤษแล้วก็เป็นเดนมาร์กนะครับรวมถึงนอร์เวย์และเนเธอร์แลนด์จะเป็นผู้ช่วยที่ให้เรื่องของการช่วยเหลือด้านการทหารเนี่ยมากมายเลยทีเดียวถ้ามองในเอเชียเราก็มีญี่ปุ่นนะครับที่เข้าไปให้การช่วยเหลือยูเครนญี่ปุ่นนั้นเนี่ยจะให้การช่วยเหลือเพียง2 อย่างก็คือให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการให้การช่วยเหลือด้านการเงินเท่านั้นแต่ไม่ได้มีการให้การช่วยเหลือในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่ายูเครนนั้นยังยืนหยัดต่อสู้อยู่กับทางด้านกองทัพรัสเซียได้จนเข้าสู่ปีที่3นั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการให้การสนับสนุนจากชาติตะวันตกแต่ถึงเวลานี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับการให้การช่วยเหลือจากชาติตะวันตกนั้นดูเหมือนว่าอาจจะลดน้อยถอยลงนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นสสของยูเครนนะครับนายคนนี้ได้ออกมาพูดนะครับว่าวันนี้เนี่ยครับยูเครนยังจะเดินหน้าในการสู้รบกับรัสเซียต่อแล้วก็ยกย่องทหารของยูเครนกองทัพของยูเครนบอกว่าวันนี้กองทัพของยูเครนนั้นไม่เป็นรองใครเราเป็นรองเพียงแค่สหรัฐอเมริกาเพียงแค่ชาติเดียววันนี้กองทัพยูเครนนั้นเราเป็นอันดับ2ของโลกเมื่อสักครู่เห็นนะเขาชู2 นิ้วเลยเราเป็นอันดับ2ของโลกและวันนี้สิ่งที่เราจะทำเราจะยืนหยัดเคียงข้างสู้รบกับสหรัฐอเมริกาในทุกสมรภูมิรบไม่ว่าสหรัฐจะเปิดศึกกับจีนเราจะช่วยสู้ถ้าสหรัฐอเมริกานั้นเปิดศึกกับอิหร่านเราจะช่วยรบถ้าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับจะถล่มเกาหลีเหนือเดี๋ยวยูเครนจะไปช่วยรบเขาประกาศแบบนี้ครับแต่ตอนที่เขาลงท้ายนั้นเนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับคนทั้งโลกบอกว่าเขาน่าจะอยู่คณะเดียวกันกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เขาบอกว่าวันนี้ขอแบบนี้ก่อนแล้วกันขอสหรัฐอเมริกาช่วยเราก่อนส่งเงินมาช่วยเราส่งอาวุธมาช่วยเราก่อนเราจะได้สู้รบกับรัสเซียได้เต็มที่แล้วก็กดดันไปที่สภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกานะครับว่าวันนี้สภาคองเกรสของสหรัฐนั้นควรที่จะต้องผ่านงบประมาณเนี่ยครับเพื่อช่วยเหลือยูเครนได้แล้วถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปนั่นคือคุณกำลังมอบชัยชนะให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียนะครับดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่พวกเขายังมีความมั่นใจว่าวันนี้เนี่ยครับยูเครนเองยังมีความพร้อมในการที่จะสู้รบกับกองทัพของรัสเซียวันนี้เนี่ยครับถ้าเราไปฟังเสียงของบรรดาแนวหน้าทหารที่อยู่ในแนวหน้าเองก่อนหน้านี้ก็ออกมาบอกหลายครั้งหลายคราวว่าสิ่งที่พวกเขาต้องถอยร่นและเสียเมืองอัฟดิฟกาให้กับกองทัพรัสเซียในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นเพราะว่าในแนวหน้านั้นตอนนี้ขาดกระสุนปืนขาดอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับนอกจากนั้นพวกเขาก็ยังกังวลนะครับว่าอาจจะต้องเสียเมืองอื่นๆเพิ่มให้กับทางด้านฝั่งของรัสเซียล่าสุดนั้นโพเปดาก็เสียไปแล้วอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองที่2ในปีนี้นะครับที่กองทัพยูเครนนั้นสูญเสียให้กับกองทัพรัสเซียในขณะที่ฝั่งของนาโต้เองเนี่ยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็พร้อมในการที่จะบอกว่าพวกเขาเตรียมที่จะเข้าไปดำเนินการในการช่วยเหลือยูเครนเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดนั้นเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยจากทางด้านนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียนะครับได้ออกมาเปิดเผยหลังการประชุมรัฐมนตรีเขาคนนี้คุณผู้ชมบอกว่าวันนี้เนี่ยเขารับทราบมาว่ามีชาติของสหภาพยุโรปและชาติของนาโต้บางชาตินั้นกำลังเตรียมการ
ทางทหารในการที่จะขนทหารขนอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นไปช่วยยูเครนในการสู้รบนักข่าวถามเขาว่าแล้วมีแหล่งที่มาไหมเขาบอกว่าผมพูดไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ผมในการพูดดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยครับสิ่งที่จะเห็นก็คือว่าเวลานี้นาโต้เองนั้นมีการซ้อมรบใหญ่กันอยู่นะครับมีการเตรียมการหลายสิ่งหลายอย่างประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นยืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะไม่ส่งทหารไปช่วยยูเครนรบแม้แต่การส่งไปช่วยฝึกนั้นก็จะไม่ทำเพียงแต่ต้องการเรื่องของงบประมาณเพื่อไปช่วยเหลือยูเครนนั้นให้สามารถปกป้องตัวเองเท่านั้นนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากทั้งในส่วนสหภาพยุโรปและก็นาโต้นั้นต่างก็ปฏิเสธนะครับว่าพวกเขาไม่มีแผนการในการส่งกำลังทหารไปช่วยยูเครนรบในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็เพิ่งออกมาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเวลานี้พวกเขารับทราบมาว่ารัสเซียนั้นจะบุกใหญ่อีกครั้งเพื่อที่จะจัดการเผด็จศึกยูเครนให้ได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมหรือว่าช่วงปลายของฤดูร้อนซึ่งตรงนี้เองเนี่ยยูเครนเองนั้นก็คิดนะครับว่าพวกเขาจะต้องการเรื่องของกระสุนปืนล่าสุดนั้นวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็บอกนะครับว่ายุโรปรับปากจะส่งกระสุนปืนใหญ่ให้1 ล้านนัดตอนนี้ส่งได้เพียงแค่300,000 นัดในขณะที่ฝากข่าวของเกาหลีใต้นั้นออกมาบอกว่าเกาหลีเหนือนั้นส่งกระสุนปืนใหญ่เนี่ยครับให้กับรัสเซียถึง3 ล้านนัดแล้วในเวลานี้เพื่อมาใช้ในการสู้รบในสมรภูมิรัสเซียกับยูเครนนอกจากนั้นเองเนี่ยครับวันนี้บรรดานักวิเคราะห์ต่างๆนั้นก็ชี้ประเด็นไปอีกประเด็นหนึ่งถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวเลขาธิการนาโต้เยนสโตเทนเบิร์กนั้นเนี่ยครับต่ออายุเลขาธิการนาโต้มา2 รอบแล้วเนื่องจากว่ามีช่วงเรื่องของโควิดตอนนี้จะมีการแต่งตั้งเลขาธิการนาโต้คนใหม่ซึ่งบรรดาชาติสมาชิกนั้นเนี่ยก็ไปให้การสนับสนุนมาร์ครูเตอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตตอนนี้เนี่ยกำลังจะลงจากเก้าอี้ผู้นำเนี่ยนะครับของทางด้านในส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็จะไปนั่งเนี่ยครับเป็นทางด้านฝั่งของเลขาธิการนาโต้ซึ่งก็บอกว่าเขาคนนี้เองก็ลักษณะเนี่ยคล้ายคลึงกับทางด้านเยนสโตเทนเบิร์กนะครับมีความต้องการในการที่จะช่วยเหลือยูเครนเช่นเดียวกันดังนั้นสถานการณ์ในเวลานี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเข้าสู่ปีที่3การสู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนนั้นยังคงไม่มีทางออกหรือว่าเรื่องของสัญญาณสันติภาพนั้นจะเกิดขึ้นฝั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียออกมาประกาศว่าวันนี้กองกำลังนิวเคลียร์ของทางด้านพวกเขานั้นเตรียมพร้อมถึง 95% ในการปรับปรุงและพร้อมใช้งานหากว่าประเทศอยู่ในภาวะขับขันก็ต้องรอดูนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับท้ายที่สุดแล้วรัสเซียยูเครนนั้นจะจบอย่างไรรัสเซียบอกว่าพวกเขาจะเผด็จศึกยูเครนให้จบในปีที่3ของการทำสงครามในขณะที่ฝั่งยูเครนนั้นยังหมายมั่นปั้นมือว่าจะช่วงชิงแผ่นดินกลับคืนมาให้ได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ